มาเที่ยวป่ากันจ้าทุกคนหลังฝนตกน้ำเยอะมากเห็นไหมด้านหลังนี่มาดูตรงนี้น้ำเยอะมากๆข้ามฝั่งไม่ได้เพราะว่าน้ำหลากน้ำป่าไหลหลากเนาะหลังจากฝนตกนะคะดูน้ำเยอะเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูน้ำตกข้างในกันนะคะไปจ้า